สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องเกษียณมีไฟใจมีฝันกับว่ามีสุขอีกแล้วนะจ๊ะวันนี้ป้าอยากจะชวนคุยเรื่องที่มันเหมือนก้อนหินหนักๆที่ทับใจใครหลายคนอยู่ก้อนหินที่ชื่อว่าความเครียดทางการเงินเคยรู้สึกไหมว่าตอนที่เรากำลังจะเกษียณหรือเกษียณไปแล้วเราเหมือนกำลังยืนอยู่บนทางแยกที่มองไม่เห็นปลายทางที่เราไม่รู้เลยว่าเงินเก็บที่มีมันจะพอไหมจะอยู่ได้นานแค่ไหนแล้วถ้าเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมาเราจะทำยังไงป้าเข้าใจนะเพราะป้าก็เคยผ่านมาแล้วในวันที่มองซองเงินเดือนซองสุดท้ายแล้วน้ำตาคลอเบ้ามันเหมือนความมั่นคงในชีวิตมันหายไปในพริบตาเลยหลายคนอาจจะคิดว่าความเครียดทางการเงินน่ะเป็นเรื่องของคนที่ไม่รู้จักวางแผนแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยนะเพื่อนๆป้าเคยเจอพี่คนหนึ่งที่ทำงานหนักมาทั้งชีวิตเก็บเงินมาอย่างดีพอเกษียณปุ๊บลูกดันมาป่วยรายจ่ายที่ไม่ได้คาดคิดมันถาโถมเข้ามาเหมือนพายุ จากที่เคยคิดว่าจะใช้ชีวิตแบบสุขสบายกลายเป็นต้องมานั่งนับเงินทีละบาททุกคืนนอนไม่หลับจากคนที่เคยสดใสกลายเป็นคนอมทุกข์แม้แต่เวลาคุยกับหลานก็ยิ้มไม่ออกมันเป็นความทุกข์ที่เงียบๆแต่ทำร้ายเราจากข้างในป้าเข้าใจเลยนะว่าความรู้สึกนี้มันโหดร้ายขนาดไหนมันไม่ได้ทำร้ายแค่กระเป๋าตังค์แต่มันกระทบไปถึงสุขภาพกายนอนไม่หลับปวดหัวความสัมพันธ์กับคนรอบข้างเพราะเรากลายเป็นคนขี้กังวลพูดจาไม่เข้าหูและที่สำคัญคือมันพรากความสุขเล็กๆน้อยๆในชีวิตไปจนหมดแต่ป้าอยากจะบอกว่าเราไม่ต้องปล่อยให้ความเครียดนี้มันกัดกินเราไปตลอดหรอกนะป้ามีวิธีง่ายๆที่อยากให้ลองทำดูวิธีแรกป้าเรียกว่าเข็มทิศความชัดเจนลองหยิบกระดาษปากกาขึ้นมาแล้วลองเขียนทุกอย่างเกี่ยวกับเงินของเราออกมาดูสิไม่ต้องตัดสินนะแค่เขียนมีรายได้จากอะไรบ้างค่าใช้จ่ายแต่ละเดือนมีอะไรมีหนี้สินอยู่เท่าไหร่แค่การที่เราได้มองเห็นภาพรวมที่ชัดเจนมันก็ช่วยให้เราจัดการกับความกลัวได้แล้วนะเหมือนกับเราเปิดไฟในห้องมืดๆที่เรากลัวนั่นแหละป้าเข้าใจว่าบางทีเราก็มีความเชื่อเรื่องเงินที่มันฝังหัวมาตั้งแต่เด็กๆนะอย่างป้าเองตอนเด็กๆที่บ้านเคยยากจนทำให้ป้ากลัวการใช้เงินมากจนเกินเหตุทั้งที่ตอนหลังเกษียณแล้วเงินก็ไม่ได้ขาดมือขนาดนั้นลองถามตัวเองนะว่าความเชื่อเรื่องเงินของเราคืออะไรมันช่วยให้เราดีขึ้นหรือมันกำลังทำให้เราเครียดลองปรับเปลี่ยนความคิดดูนะอย่าให้ความเชื่อเก่าๆมาเป็นกำแพงขวางกั้นความสุขของเราพอเราได้ภาพที่ชัดเจนแล้วก็มาถึงเกราะป้องกันทางการเงินที่ป้าอยากจะแนะนำง่ายที่สุดก็คือกฎ50/30/20นะเพื่อนๆแบ่งเงินออกเป็น3ส่วนง่ายๆเลย50%สำหรับค่าใช้จ่ายจำเป็น30%สำหรับค่าใช้จ่ายส่วนตัวและ20%สำหรับการออมหรือการลงทุนเห็นไหมมันง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยแล้วก็ห้ามลืมเรื่องสำคัญที่สุดนะเงินสำรองฉุกเฉินมันเหมือนเบาะรองนั่งในวันที่เรากำลังจะล้มถ้ามีเบาะนี้อยู่เราก็จะอุ่นใจขึ้นเยอะเลยลองตั้งเป้าหมายเล็กๆนะเช่นเก็บเดือนละ1,000เริ่มจากน้อยๆก่อนก็ได้จ้ะทีนี้เรามาคุยกันเรื่องการหาความสงบจากใจจริงกันบ้างนะนอกจากเรื่องเงินแล้วป้าอยากให้ลองหาความสุขจากสิ่งง่ายๆในแต่ละวันดูนะ
ลองนั่งจิบกาแฟยามเช้าฟังเสียงนกร้องหรือลองทำอาหารเมนูที่ชอบแล้วลองขอบคุณตัวเองขอบคุณนะที่วันนี้ฉันยังได้ตื่นมาหายใจได้ทำสิ่งที่รักและก็ยังคงมีความหวังการขอบคุณสิ่งเล็กๆเหล่าเนี้ยมันช่วยให้เราเห็นคุณค่าของชีวิตตัวเองมากขึ้นนะและที่สำคัญเลยนะถ้ามันหนักเกินไปอยากเก็บไว้คนเดียวบางทีการที่เราได้เล่าให้ใครสักคนฟังมันก็ช่วยให้ก้อนหินที่ทับใจเราอยู่มันเบาลงได้นะการขอความช่วยเหลือไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอแต่มันแปลว่าเรากล้าหาญมากพอที่จะยอมรับว่าเราต้องการความช่วยเหลือต่างหากป้าเคยมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อป้าติ๋มตอนเกษียณแรกๆก็ดูมีความสุขดีนะมีเงินบำนาญมีเงินเก็บแต่พออยู่ไปนานๆป้าติ๋มเริ่มรู้สึกเหงารู้สึกไม่มีคุณค่าเพราะลูกๆก็โตแล้วต่างคนต่างมีครอบครัวส่วนสามีก็จากไปนานแล้วป้าติ๋มเอาแต่เก็บตัวอยู่บ้านไม่ไปไหนเงินที่มีก็ไม่ได้เอามาใช้ให้เกิดประโยชน์จนวันหนึ่งป้าติ๋มล้มป่วยเข้าโรงพยาบาลหมอบอกว่าเป็นโรคซึมเศร้าจากการขาดปฏิสัมพันธ์ตอนนั้นป้าเสียใจมากแล้วก็ได้รู้ว่าเงินเนี่ยมันไม่ใช่ทุกอย่างของความสุขจริงๆเราต้องมีทั้งสุขภาพกายและใจที่แข็งแรงควบคู่กันไปด้วยป้าเลยอยากจะชวนพวกเราทุกคนให้ลองหันมาดูแลใจตัวเองให้มากขึ้นนะบางทีเราอาจจะเอาแต่คิดเรื่องเงินจนลืมไปว่าใจของเราก็สำคัญไม่แพ้กันลองหาเวลาทำกิจกรรมที่ทำให้เรามีความสุขอย่างป้าเองก็ชอบปลูกต้นไม้พอได้เห็นต้นไม้ที่เราดูแลเติบโตมันก็ทำให้เราชื่นใจรู้สึกว่าชีวิตเรายังมีคุณค่ายังสามารถสร้างสรรค์สิ่งดีๆได้หรือจะลองทำอาหารเมนูใหม่ๆที่ไม่เคยกินแล้วชวนเพื่อนบ้านมาทานด้วยกันแค่ได้พูดคุยได้หัวเราะกับใครสักคนความเหงาที่เกาะกินเราอยู่ก็ค่อยๆจางหายไปนอกจากนี้ป้าอยากให้ทุกคนลองพิจารณาการสร้างรายได้เสริมจากงานอดิเรกดูสิอย่าเพิ่งคิดว่าเป็นไปไม่ได้นะป้าเองตอนแรกก็คิดแบบนั้นน่ะแต่พอได้ลองทำสิ่งที่ชอบอย่างการทำขนมแล้วลองเอาไปขายเล็กๆน้อยๆกลายเป็นว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องเงินแต่มันคือการได้เจอเพื่อนใหม่ๆได้ทำในสิ่งที่เรารักและมีคนชื่นชอบในสิ่งที่เราทำมันทำให้เราภูมิใจในตัวเองและรู้สึกว่าชีวิตหลังเกษียณไม่ได้จบลงแต่มันคือการเริ่มต้นบทใหม่ที่น่าตื่นเต้นตั้งหากบางคนอาจจะกังวลเรื่องการลงทุนคิดว่ามันยุ่งยากซับซ้อนแต่จริงๆแล้วมันมีวิธีที่ง่ายกว่านั้นนะสำหรับพวกเราการลงทุนแบบสบายใจอาจจะเป็นคำตอบไม่ต้องเป็นไล่ตามหุ้นที่หวือหวาแต่ลองศึกษาการลงทุนในกองทุนรวมหรือพันธบัตรที่ให้ผลตอบแทนสม่ำเสมอมันอาจจะไม่ได้รวยเร็วแต่ก็ทำให้เรามีเงินงอกเงยในระยะยาวที่สำคัญการมีที่ปรึกษาทางการเงินที่ดีก็สำคัญนะลองปรึกษาคนที่ไว้ใจได้เพื่อให้เราเดินไปในเส้นทางที่ถูกต้องและมั่นใจมากขึ้นด้วยล่ะป้าอยากให้ทุกคนมองการเกษียณเหมือนกับการเริ่มต้นใหม่เหมือนเราได้โอกาสเป็นนักเรียนอีกครั้งได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ใช้ชีวิตในแบบที่เราอยากเป็นไม่ต้องให้ใครมาบอกว่าเราควรจะทำอะไรแต่เราเป็นคนกำหนดชีวิตตัวเองความสุขไม่ได้อยู่ที่ยอดเงินในบัญชีแต่อยู่ที่ความรู้สึกที่เรามีต่อชีวิตในทุกๆวันต่างหากการที่เราได้ตื่นขึ้นมาแล้วรู้สึกว่าวันนี้ยังมีอะไรให้เราทำอีกเยอะเลยนี่แหละคือความสุขที่แท้จริงของคนวัยเกษียณนะเพื่อนๆจ๋า
ป้าอยากจะบอกว่าชีวิตหลังเกษียณมันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบเสมอไปนะหรอกนะ มันก็มีวันที่มีน้ำตา มีวันที่ท้อแท้ มีวันที่เราไม่รู้ว่าจะไปทางไหนต่อ แต่จงเชื่อป้านะ ว่าเราทุกคนมีพลังอยู่ในตัวเอง ป้าอยากให้ลองเริ่มจากก้าวเล็กๆ ลองปรับทัศนคติ ลองจัดการเงินทีละนิด แล้วป้าเชื่อว่า ในที่สุดเราจะพบกับความสงบสุขที่แท้จริง ที่ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นความสงบที่มาจากใจ ป้าอยากให้คลิปนี้เป็นเหมือนเพื่อนที่นั่งข้างๆทุกคน เป็นพื้นที่ปลอดภัยที่ทุกคนจะรู้สึกว่า ฉันไม่ได้อยู่คนเดียว ป้าอยากฟังเรื่องราวของทุกคนนะ ถ้าใครเคยมีประสบการณ์คล้ายๆกัน หรือมีคำถามอะไร ลองพิมพ์มาคุยกันในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะจ๊ะ ป้าจะไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ป้าก็ขอฝากให้เพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ กดไลค์ กดแชร์ ให้คนรู้จักที่กำลังเผชิญกับเรื่องราวแบบนี้ด้วยนะ และที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามช่องเกษียณมีไฟ ใจมีฝัน พร้อมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปใหม่ของป้านะจ๊ะ ถ้าอยากสนับสนุนให้ป้ามีกำลังใจทำคลิปดีๆต่อไป สามารถร่วมสนับสนุนได้ที่ลิงก์ Buy Me a Coffee ด้านล่างนี้นะคะ รักทุกคนนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า